แต่เราอ่ะไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับคนอื่นนะคะว่าเราไม่ได้เก่งเรื่องนี้ที่สุดโหไม่จำเป็นเลยทุกคนถ้าเกิดคนคิดแบบนั้นอ่ะมันจะไม่เกิดธุรกิจที่มันแบบหลากหลายขึ้นมาแบบบนโลกนี้นึกออกไหมคะสวัสดีค่ะพลอยนะคะสำหรับในคลิปนี้นะคะพลอยก็จะมาแชร์มาเล่าให้ฟังเนาะว่าถ้าเกิดว่าเราอยากขายของแต่เราไม่รู้จะขายอะไรเราจะเริ่มต้นอย่างไรดีนะคะคือพลอยว่ามันเป็นปัญหาของหลายคนมากๆเลยแหละที่แบบฉันอยากขายของนะแล้วฉันรู้ว่าแบบฉันจะขายของได้อะแต่ว่าจะเริ่มยังไงจะแบบขายอะไรดีเนาะเดี๋ยวในคลิปนี้พลอยก็จะมาแชร์วิธีง่ายๆให้ฟังนะคะคือตอนแรกเลยเนี่ยพลอยจะบอกทุกคนเลยว่าทุกอย่างทุกธุรกิจที่พลอยทำนะคะไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามมันจะมาจากคีย์เวิร์ดอันเดียวเลยนะคะคีย์เวิร์ดอันแรกเลยนะคะคือความชอบหรือว่า passion นะคะทุกธุรกิจของพลอยจะมาจากความชอบของพลอยเป็นหลักก่อนเลยเพราะพลอยมีความเชื่อว่าทุกคนมีความแตกต่างกันอยู่แล้วนะคะทุกคนมีความสนใจมีความชอบที่แตกต่างกันอยู่แล้วทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าเราชอบอะไรหรือว่าเราสนใจอะไรนะคะพลอยอยากจะพาทุกคนกลับไปคุยกับตัวเองก่อนเลยทุกคนตอนนี้ลองคิดตามพลอยไปเรื่อยๆเนาะให้ทุกคนลองคิดดูแบบที่มันง่ายๆเลยพลอยไม่อยากให้การเริ่มต้นธุรกิจเริ่มต้นด้วยการคิดแบบที่มันไกลตัวแล้วมันไม่สามารถทำได้ค่ะนี่พลอยอยากให้ทุกคนทำจริงได้เลยเนาะแล้วก็สามารถเริ่มต้นได้เองเลยแบบง่ายๆนะคะให้ทุกคนคิดเลยว่าแบบตั้งแต่ตื่นมาตอนเช้านะคะภารกิจหรือว่าสิ่งที่ทุกคนทำมีอะไรบ้างเพราะว่าแบบว่าโอเคคล้ายๆกันมันก็คือตื่นเช้ามาอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันทานข้าวเนาะแต่มันจะต้องมีบางอย่างเช่นของพลอยเนี่ยพลอยก็จะมีชอบอ่านหนังสือด้วยหนังสือก็จะเป็นหนังสือประเภทนี้อีกทุกคนนึกออกไหมคะคือความชอบของเรามันจะต่างกับหลายๆคนอยู่แล้วเนาะหรือว่าสีที่พลอยชอบอย่างเงี้ยคือสีอะไรมันเป็นอะไรที่ง่ายๆทุกคนลองเอากระดาษนะคะมานั่งไล่จดลิสต์ดูก็ได้ว่าฉันชอบอะไรบ้างอาจจะแบ่งเป็นหมวดหมู่ต่างๆเนาะว่าหมวดหมู่ของความสนใจด้านกีฬาของฉันแบบกีฬาอะไรที่แบบเราสนใจบ้างเรื่องเครื่องสำอางแบบไหนเราสนใจอะไรบ้างเครื่องสำอางมันก็ยังไปได้อีกเยอะมากเลยนะคะเช่นเครื่องสำอางที่เป็นแบบคัลเลอร์ที่เป็นแบบแต่งหน้าเนาะหรือว่าเป็นสกินแคร์นะคะเป็นแบบผลิตภัณฑ์บำรุงผิวเนาะหรือว่าจะเป็นพวกแบบวิตามินเสริมอาหารหรืออะไรเงี้ยคือนึกออกไหมคะมันจะขยายไปได้ลึกกว่านั้นมากเลยแต่เขาอยากให้ทุกคนมีจุดเริ่มต้นที่ความชอบของตัวเองก่อนเพราะว่าความชอบเนี้ยมันจะทำให้เราสามารถอยู่กับมันได้นานมากๆเลยนะคะอย่างธุรกิจที่พลอยทำแต่ละตัวอย่างเงี้ยพลอยก็จะดูแลโอเคพลอยชอบเรื่องเครื่องสำอางนะคะเครื่องสำอางแบบไหนที่พลอยชอบที่ตัวที่พลอยขายเป็นวิตามินเนาะตอนนั้นพลอยก็สนใจเรื่องวิตามินพลอยก็เลยเริ่มขายวิตามินก่อนทีเนี้ยเวลาเราสนใจปุ๊บเราจะเข้าไปเสิร์ชข้อมูลว่าตัวนี้มันส่งผลแบบนี้นะตัวนี้มันส่งผลแบบนี้นะนึกออกไหมคะคือเราจะให้ความสนใจกับมันมากๆอันเนี้ยพลอยบอกคร่าวๆให้มันจะเป็นหมวดหมู่ต่างๆอย่างนี้เนาะหรือว่าหนังสือที่เราชอบอ่านเป็นหนังสือประเภทไหนบางคนก็ชอบอ่านเป็นการ์ตูนใช่ไหมคะหรือว่าชอบอ่านเป็นสารคดีใช่ไหมคะหรือชอบอ่านประวัติคนที่ประสบความสำเร็จใช่ไหมคะหรือชอบอ่านหนังสือธรรมะคือนึกออกไหมคะมันเยอะมากเลยแต่ว่าให้จุดเริ่มต้นในการทำภาพของเราเนี้ยมาจากจุดเล็กๆก่อนเลยคือว่าเราชอบอะไรเราสนใจอะไรนะคะแล้วก็ยังสามารถแตกหมวดหมู่ไปได้พลอยจะบอกเลยนะว่าถ้าทุกคนทำตามนี้นะคะทุกคนจะสามารถหาหลายธุรกิจที่จะทำต่อไปได้เลยนึกออกไหมให้ทุกคนนึกตั้งแต่เช้าเลยนะคะทุกชั่วโมงเลยว่าชั่วโมงเนี้ยเราทำอะไรบ้างชั่วโมงนี้เราทำอะไรบ้างแล้วก็แบ่งเป็นหมวดหมู่นะคะว่าหมวดหมู่ของอันนี้เราสามารถแตกไปเป็นอะไรได้อีกบ้างอันนี้สำหรับคนที่ไม่มีภาพเลยเนาะว่าฉันอยากทำอะไรคืออยู่ๆแบบจะไปจับเลยอย่างเงี้ยมันก็ลำบากเนาะแต่ว่าคือของพลอยค่ะพลอยจะเป็นคนที่รู้ตัวเองดีมากๆอยู่แล้วพลอยทำกิจกรรมตั้งแต่เด็กมากๆเลยแบบว่าตั้งแต่อนุบาลพลอยทำกิจกรรมมาตลอดเหมือนเราค่อยๆสั่งสมความชอบหรือเรารู้ว่าอะไรที่เราไม่ชอบนะคะมาตั้งแต่เด็กแล้วพลอยก็เลยจะมีฐานข้อมูลตรงเนี้ยเยอะมากแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่เคยเริ่มต้นทำกิจกรรมหรือว่าไม่เคยทำอะไรมาก่อนเลยพลอยอยากให้ทุกคนเริ่มจากตรงนี้
เนาะอันนี้คืออย่างแรกเลยนะคะให้ทุกคนทำจากแพชชั่นตัวเองแล้วเวลาที่มันเจอปัญหาค่ะมันจะทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันก็สนุกอ่ะมันเหมือนเป็นเกมนะคะเพราะว่าเราก็ต้องไปหาข้อมูลต่อไปเพราะว่าอันนี้มันเป็นสิ่งที่เราชอบคืออย่างพอยอย่างเงี้ยให้พอยไปขายเครื่องจักรอ่ะพอยก็ไม่อินนึกออกไหมคะแล้วพอยก็ไม่อินแล้วพอยก็ไม่รู้พอยจะไปหาข้อมูลยังไงพอยก็ตื้อไปหมดเลยอ่ะพูดว่าเครื่องจักรแต่พอยรู้ว่ามันมีบางคนที่เขาชอบเรื่องเครื่องจักรเขาก็จะไปเสิร์ชข้อมูลหรือพวกแบบกลไกแมคานิกเขาก็จะรู้แล้วว่าทำแบบนี้นะมันจะเป็นแบบนี้นึกออกไหมคะแต่ว่าสำหรับพอยอย่างโอ้โหมันดูไกลตัวมากเลยพอยไม่ชอบนะคะหรือว่าใครที่ชอบขายแบบอุปกรณ์เคมีวิทยาศาสตร์อะไรเงี้ยโอ้พอยรู้แล้วอะโอเคมันไม่ใช่ตัวพอยเลยอะไรเงี้ยเนาะคือพอยก็จะไม่อินถูกไหมคะแต่มันมีคนที่อินในเรื่องนั้นทีนี้ทุกคนพอยเชื่อว่าทุกคนที่ดูอยู่ตอนนี้มีเรื่องที่ตัวเองแบบอินแน่นอนนะแต่เราอะไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับคนอื่นนะคะว่าเราไม่ได้เก่งเรื่องนี้ที่สุดโหไม่จำเป็นเลยทุกคนถ้าเกิดคนคิดแบบนั้นอะมันจะไม่เกิดธุรกิจที่มันแบบหลากหลายขึ้นมาแบบบนโลกนี้นึกออกไหมคะเดี๋ยวพอยจะเล่าต่อว่าเราจะทำยังไงให้ธุรกิจของเราแตกต่างเนาะแต่ว่าจุดเริ่มต้นมันต้องมาจากความชอบของเราก่อนซึ่งความชอบของทุกคนอะมีได้หลากหลายมากพอยไม่ได้บอกว่ามันจะต้องเป็นเรื่องนี้เรื่องเดียวเท่านั้นนะมันยังสามารถเอามาแบบว่าผสมกันได้แล้วต่อยอดให้เป็นเรื่องอื่นได้แต่ว่าตอนนี้เริ่มต้นจากการที่ทุกคนอะรู้ว่าความชอบสุดๆของตัวเองอะคืออะไรก่อนแล้วเราอยากทำตรงนี้นะคะจริงๆคือทุกธุรกิจของพอยอะมาจากจุดตรงนี้หมดเลยนะคะเมื่อเราได้ความชอบมาแล้วนะคะเราก็ลองเอาจัดมาเรียงลำดับดูเนาะว่าโอเคเราชอบเรื่องนี้เราชอบแบบนี้เช่นสมมติพอยนึกขึ้นมาใหม่แบบนึกขึ้นมาเลยแล้วกันโอเคพอยจะทำเรื่องน้ำหอมนะคะตอนแรกก่อนเลยเนี่ยพอยก็จะต้องดูแล้วว่าโอเคคอนเซ็ปต์ของน้ำหอมของบริษัทพอยจะเป็นแบบไหนนึกออกไหมคะว่าเราไม่สามารถเฮ้ยฉันจะทำอันนู้นฉันจะทำอันนี้เราต้องกลับมารวบรวมให้มันเป็นคอนเซ็ปต์ที่มันแน่นมากๆคอนเซ็ปต์ก็คือหลักหรือว่าภาพของบริษัทของเราเนาะว่าจะเป็นแบบไหนนะคะเช่นพอยจะทำน้ำหอมที่เป็นน้ำหอมสำหรับผู้หญิงพอยก็จะกำหนดแล้วว่าโอเคผู้หญิงอายุเท่าไหร่พอยจะกำหนดแบบนี้เลยนะคะว่าโอเคฉันอยากได้เนี่ยประมาณนี้แต่ว่าพอยจะบอกทุกคนอีกอย่างหนึ่งก่อนเลยว่าโอเคถ้าเกิดสมมุติว่าเราได้สิ่งที่เราชอบมาแล้วอย่างเงี้ยพอยจะให้ทุกคนคิดถึงว่าเรามีทรัพยากรอะไรบ้างอันนี้มันจะเป็นส่วนช่วยให้ธุรกิจของเราเกิดได้ง่ายขึ้นนะคะส่วนช่วยคืออะไรเช่นเรามีคนรู้จักไหมคนรู้จักทำน้ำหอมไหมหรือว่าคนนี้เป็นคนที่โอ้ยดมกลิ่นน้ำหอมเก่งมากหรือว่าแม้แต่ว่าเพื่อนคนนี้นะคะแบบเขามีเทสในการเลือกน้ำหอมทำไมเดินผ่านแล้วเรารู้สึกแบบชอบจังเลยนึกออกไหมมันเป็นอะไรที่มันไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องของธุรกิจจริงจังมันเป็นเรื่องธุรกิจพอยมองว่ามันคือการที่จับบางอย่างมาผสมบางอย่างให้เกิดบางอย่างขึ้นเนาะคือมันจะง่ายทุกคนมองภาพแบบนี้เนาะทุกคนจะได้ไม่กลัวการทำธุรกิจนะคะทำให้มันง่ายที่สุดแบบว่าเฮ้ยเพื่อนคนนี้ใช้น้ำหอมแบบหอมตลอดเลยใช้น้ำหอมดีแล้วพอยก็แบบว่าโอเคพอยรู้แล้วถ้าสมมติพอยผลิตน้ำหอมมาพอยจะเอาให้คนนี้เทสเพราะว่าพอยยังชอบเลยกลิ่นที่เขาใช้นึกออกว่ามันแค่นี้เองคือมองให้มันง่ายๆมองให้มันแบบอย่าทำอะไรเวอร์หวังมากพอยจะไม่เริ่มธุรกิจจากการแบบทำอะไรที่ไกลตัวเราเกินไปพอยจะเริ่มจากแบบอย่างเงี้ยค่ะจากตัวพอยแล้วก็ขยายไปวงเล็กๆขึ้นค่อยๆขยายไปด้วยฐานกำลังที่เรามีตอนแรกเรารู้ว่าความชอบเราคืออะไรใช่ไหมคะเรื่องที่2คือเรื่องการดูทรัพยากรของเรามีอะไรบ้างคือสมมุติว่าเราขึ้นมาและ1อย่างปุ๊บโอเคฉันชอบอันนี้ฉันอยากทำตรงเนี้ยแหละอันนี้เราตัดสินใจแล้วว่าเราอยากทำตรงนี้ปุ๊บดูรีซอสเลยว่ามีอะไรรอบๆตรงนั้นบ้างนะคะอะไรที่จะทำให้ธุรกิจเราประสบความสำเร็จหรือว่าทำให้มันเกิดขึ้นมาได้ตรงนั้นก็ค่อยๆมองหาไปเนาะว่ามันคืออะไรนะคะแต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยพอยก็จะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังประมาณนี้แหละว่าจะเริ่มต้นทำธุรกิจเนาะจากที่แบบไม่รู้อะไรเลยว่าฉันจะเริ่มต้นขายอะไรหรือทำยังไงนะคะให้กลับมาดูก่อนว่าเราชอบอะไรที่มันเป็นตัวเรามากๆไม่ต้องไปสนคนอื่นไม่ต้องไปแคร์ว่าโอ้ยชาวบ้านเขาทำแบบนู้นมันดีแล้วแบบนู้นมันดีแล้วคือทุกคนมีของดีอยู่ในตัวทุกคนมีความแตกต่างพอยไม่เชื่อว่าจะมีคนที่เป็นแบบเรา 100% พอยไม่เชื่อเรื่องนั้นเนาะให้ทุกคนเชื่อแบบนี้ด้วยนะคะว่ามันไม่มีใครที่เป็นแบบเรา 100% ซึ่งถ้าผลิตภัณฑ์ที่เราสร้างออกมาอย่างเงี้ยเราต้องสามารถหาบางอย่างที่มันแตกต่างกับบริษัทที่มีอยู่แล้วในตลาดได้อย่างแน่นอนคือมันได้แน่นอนนึกออกไหมคะเพราะว่าขนาดฝาแฝดกันยังไม่เหมือนกันเลยบางเรื่องเขาอาจจะไม่ได้ชอบเหมือนกันหรืออะไรอย่างเงี้ยให้เลือกจากสิ่งที่เราชอบก่อนนะคะสำหรับในคลิปนี้นะคะพลอยก็จะเล่าให้เพื่อนๆฟังประมาณนี้แหละเดี๋ยวเรามาดูในคลิปต่อๆไปว่าพลอยจะแนะนำหรือว่าแชร์วิธีการในการทำธุรกิจยังไงต่อไปบ้างนะคะช่วยกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะแล้วก็มา
เรียนรู้วิธีการทำธุรกิจแบบง่ายๆกันค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ